สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction ครับผมวันนี้กับพี่แฮมนะครับกับการ reaction ซีรีส์เรื่องฟ้ารั่นรักนะครับผม EP ที่10แล้วนะครับผมเหลืออีก3ตอนสุดท้ายนะครับผมกำลังจะจบแล้วเนาะตอนนี้เรื่องราวเนี่ย EP แล้วเนี่ยเหมือนจะรักกันแล้วนะครับผมแต่สถานะก็ยังไม่ได้ชัดเจนนะครับผมตัวของเชอร์เบตเนี่ยก็ยังไม่ยอมรับนะครับความรักครั้งนี้แบบจริงจังสักทีหนึ่งแต่แล้วนะครับผมตัวอย่าง EP ที่แล้วเนี่ยทิ้งไว้ว่า EP นี้จะทะเลาะกันอีกแล้วไบโพล่าสุดๆนะครับผมต้องรอดูว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับ EP นี้นะครับผมก่อนอื่นขอขอบคุณก่อนนะฮะทาง Safe Studio นะฮะแล้วก็ทางกากาอุลาลาที่อนุญาตทำเรชั่นได้นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมกับ EP ที่10ครับผมฟ้ารั่นรัก The Series ครับผมไปกูคิดถึงมึงนะพาสาวไปเที่ยวทะเลแต่เสือกโทรมาหากูบอกว่าคิดถึงเชอร์ตอนน้ำเสร็จแล้วเชอมึงอยู่กับใครอ่ะเชอน้องพิงค์เกิดอะไรขึ้นครับพี่ฟ้าเราต้องกลับกรุงเทพหรือยังน้องพิงค์กูเชื่อใจมึงนะไม่เชอมึงอย่าซนเหมือนเมื่อคืนไงปะวะใจไม่ดีเลยมึงสัญญากูนะฟ้าว่ามึงจะอดทนกับกูอ่ะกูกำลังพยายามอยู่มึงสัญญาพี่ปิงไม่ได้เจอพี่ปิงมาถึงพี่นี่นานเลยอะพี่ปิงรู้จักกับไผ่ด้วยเหรอคะคุยกันสนิทกันมากเลยอะแล้วไอ้ปิงไปรู้จักเขาได้ไงความรักไม่ได้เป็นเพียงความรู้สึกที่เกิดขึ้นในครั้งแรกเท่านั้นที่เราได้พบเจอแต่มันจะยังคงอยู่กับเราเสมอนับตั้งแต่ที่ได้รู้สึกถึงมันแม้เราจะหาเหตุผลมาสักเท่าไหร่เพื่อหยุดความรักไว้แค่ในใจเราเองเพียงเพราะหวังว่ารักนั้นจะไม่หายไปจากใจเราแต่มันกลับไม่ได้ทำให้เรามีความสุขจริงอย่างที่คิดหวังเหมือนที่เขามักจะพูดกันว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์แล้วเราก็ต่างยอมรับในความทุกข์นั้นอย่างเต็มใจเพื่อไม่ให้รักหายไปจากหัวใจและสายตาของเรามึงเดี๋ยวกูกลับก่อนนะพรุ่งนี้กูมีถ่ายฟิตติ้งกับถ่ายโปสเตอร์ละครฟิตติ้งแต่เช้าอ่ะช่วงนี้มึงก็ขับรถกูไปก่อนแล้วกันผมว่าวันนี้ไม่ค่อยดื่มน้องเชยแทบจะไม่แตะเลยจะต้องกลับไปทำโมเดลบ้านส่งงานอาจารย์ครับพี่แท็บงั้นกูไปก่อนนะฝากส่งไอ้ปิงที่บ้านด้วยแดกเกินสภาพตลอดพอแล้วมึงอ่ะอันนี้เลยกลับไปดีอ่ะดีแค่จัดแจงต้องดีวางบนไหล่เพื่อนก่อนนะปล่อยไม่ได้มึงไม่ต้องทำเป็นเก่งเลยเกาะไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวมึงก็ล้มลงไปอีกอ่ะเนี่ยไอ้สัตว์ไม่ต้องไหวงั้นก็เชิญมึงเดินไปที่รถเลยเดี๋ยวกูไปส่งน้องน้ำหวานก่อนมึงก็ไปส่งน้องน้ำหวานเลยเดี๋ยวกูไปกินกับน้องๆต่อพี่ปิงไปกันครับถ่ายรูปงั้นเราไปกันเลยไหมคะไปครับฟ้าพี่ปิงกับพี่แท็บอะเขาโกรธอะไรกันวะกูรู้สึกว่ามันแปลกๆยิ่งตอนที่พี่ปิงไปเต้นกับคนอื่นพี่แท็บทำเป็นเหมือนแบบไม่พอใจอะเรื่องไอ้ปิงกับไอ้แท็บเนี่ยกูก็รอดูอยู่ว่าไอ้ปิงมันจะทำไงต่อหมายความว่าไงวะพี่ปิงชอบพี่แท็บหรอกูว่ารักมากกว่าแล้วก็รักมานานแล้วด้วยแล้วมึงรู้ได้ไงว่าพี่ปิงแอบรักพี่แท็บคนเราอะนะไม่ว่าจะเก่งแค่ไหนก็ซ่อนความรู้สึกที่แสดงออกคนที่รักไม่ได้หรอกเชื่อไอ้ปิงอะอะไรก็ให้แท็บก่อนเสมอกูดูออกตั้งแต่เริ่มสนิทกับพวกมันตั้งแต่ปี 1แล้วแต่แค่ไม่ใช่เรื่องที่กูต้องพูดแค่นั้นเองแล้วมึงว่าพี่ปิงจะกล้าบอกรักพี่แท็บปะแล้วมึงอะจะบอกกูเมื่อไหร่กลับมาที่ตัวเองเฉย เฮ้ยอย่าคิดมาก
หิวเปล่าเดี๋ยวหาอะไรกินกัน กูว่า กลับไปกินที่บ้านดีกว่า แวะข้างทาง เดี๋ยวคนเห็น คนละเรื่องละไม่ใช่อาหาร ได้ it's not a งั้นเดี๋ยวกู food เหยียบมิดเลย เธอพรุ่งนี้มีงานเช้า ต้องรีบกลับ กินเหล้ายังไม่ได้เชื่ออะไร พี่แทบคะ น้ำหวานต้องพูดแล้วแหละ น้ำหวานว่า เราพัฒนาความสัมพันธ์ไปมากกว่าพี่น้องไม่ได้แล้วล่ะค่ะ ชัดเจน น้องน้ำหวานหมายความว่าไงอ่ะ หรือว่ายังโกรธพี่อยู่ที่เมื่อวานพี่ไม่ได้รับสายแล้วก็ไม่ได้โทรกลับ ตอนแรกน้ำหวานก็โกรธแต่ตอนนี้น้ำหวานเข้าใจแล้วค่ะ น้ำหวานเข้าใจแล้วทำไมเราต้องอยู่ไว้แค่นี้ด้วยอะ ตอนนี้พี่แทบอาจจะยังไม่เข้าใจ ว่าจริง ๆ แล้ว ความสุขของพี่แทบไม่ได้อยู่ที่น้ำหวาน พี่ไม่เข้าใจอะ ตอนนี้พี่อาจจะยังไม่เข้าใจ แต่น้ำหวานอยากให้พี่ลองคิดดูดีๆ ว่าใครกันแน่ที่พี่แทบอยู่ด้วยแล้วมีความสุข เอาหวานน้ำหวานไปกับตันว่ะ นี่เป็นวิธีบอกเลิกของน้องน้ำหวานเหรอ บอกให้พี่รู้ใจตัวเองมากกว่าค่ะ โอ้แรงมาก น้ำหวานพูดอย่างนี้ก็ต้องสตรองนะ เสียใจอยู่นะ เราก็ชอบเขาอยู่นะ น้องคนนี้ยังยืนอยู่ข้างพี่แทบนะคะ แต่คนที่อยู่ในใจพี่แทบอะแค่ไม่ใช่น้ำหวานแค่นั้นเอง มาวันนี้ต้นหวานต้องพูดเชื่อนะ ขนาดมองยังรู้ว่าเขามา อุ๊ยไพ่เธอไฟแรงนะไพ่ไม่ได้เดินออกเลย ตอนนี้พี่แทบอาจจะยังไม่เข้าใจ ว่าจริง ๆ แล้ว ความสุขของพี่แทบไม่ได้อยู่ที่น้ำหวาน นี่มันอะไรกันวะ ที่น้องน้ำหวานหมายถึง เคยปิ้งเหรอ แสดงว่าเห็นตอนที่เผาออกมาแน่เลยอ่ะ เดี๋ยวถ่ายกดเมลไว้นะพี่ปิง น้องไผ่พี่ไม่ต้องการแบบนี้นะน้องไผ่ ไม่เหรอพี่ปิง กลัวคนมาเห็นเหรอ เปล่า พี่แค่ไม่อยากฝืนใจตัวเองแค่นั้นอะไอ้แทบ ไอ้แทบ แล้วก็มานั่งนอยอยู่ตัวเอง
ทำไมถึงเป็นแบบนี้วะ ไอ้แท็บมันจะคิดยังไงเนี่ย โถย ฟ้า มึงจะไม่โทรหาเพื่อนมึงหน่อยเหรอว่าวันเนี้ยพี่ปิงกับพี่แท็บอะดูน่าเป็นห่วงนะ เชอกูอะอยู่ในฐานะเพื่อนนะเรื่องแบบเนี้ยมันเป็นเรื่องของคนสองคน กูจะเข้าไปยุ่งมากก็ไม่ได้วะถ้าไอ้ปิงมันกล้าพูดความจริงจากใจตั้งแต่แรกอะก็ว่าไปอย่างแต่กูเชื่อนะว่าพวกมันสองคนยังไงก็ดีกัน ถึงไอ้ปิงจะไม่กล้าพูดตรงกับไอ้แท็บก็เหอะแต่มันไม่ปล่อยให้ไอ้แท็บหลุดไปจากชีวิตมันหรอกกูเริ่มไม่กังวลกับเรื่องนี้ไง รู้ เออ ดี ว่ะ รู้จักเพื่อนดี จริงด้วย ว่าแต่แล้วเรื่องของเราอะ เรื่องอะไรอีก เรื่องหื่นของนายฟ้า อย่านะพรุ่งเนี้ยมึงมีฟิตติ้ง ฟิตติ้ง เชออย่ากัดเดี๋ยวเป็นรอยแดง ไม่ต้องมาทำสำออยเลย กูห้ามไม่ฟัง ตายแล้วจะไปฟิตติ้งก็คือมีรอยเต็มตัวอย่างนี้เหรอ เธอโหดไปนะ เชอหยุด เชอมึงจะเอาอย่างนี้ใช่ปะได้ ฟ้า มารถมันฟิตแหละ แรงมันเหลือ เดี๋ยวก่อนฟ้า กูรออยู่ข้างนอกได้ไหมอ่ะ ไม่อยากเข้าไปเลย ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับโปรเจกต์เขาด้วย มึงมากับกูอะแล้วก็เป็นคนสำคัญของกู จะไม่เกี่ยวได้ไง เปิดตัวเวอร์ หน้าฟ้า กูเข้าไปกูก็ทำตัวไม่ถูกหรอก อีกอย่างนะ กูว่าไปซื้อข้าวให้มึงดีกว่า มึงยังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าเลยนี่ โอเค มึงคงยังไม่พร้อมบอกใครใช่ปะว่าทำไมถึงมากับกูอะกูเข้าใจ โกรธเหรอ เปล่าไม่ได้โกรธ ก็บอกแล้วไงว่าเข้าใจ แน่ใจนะ ว่าไม่อยากเข้าไปดูกล้ามแน่นๆของกู เห็นทุกคืนแล้วมะ ไม่อ่ะ ให้คนอื่นเขาดูไปเถอะ พอกลับไปถึงบ้าน คนที่ได้จับเน้นๆ ก็คือกู พี่ฟ้าสวัสดีค่ะสวัสดีเชเวตกำลังจะโทรหาอยู่พอดีเลย ทีมงานรออยู่ เข้าไปข้างในกันไป ไม่เป็นไรอ่ะ เรารอข้างนอกดีกว่า ว่าจะไปซื้อข้าวให้ฟ้าด้วยอ่ะ จะไปซื้อทำไม ข้างในมีเต็มเลย ไปกินด้วยกันไป ต้องของน้องพิงค์ให้เชิญไปซื้อข้าวดีแล้ว พี่อยากโดนดูแลบ้างอะ โอเคค่ะ โอเคงั้นไปเตรียมตัวกัน ตามเข้าไปนะเชเวตดีใจด้วยนะคะพี่ฟ้าที่คุณเอาสำเร็จอะ พูดให้เฉยไปได้ยินเลยเหรอ แทบไม่ได้นอน พี่ฟ้า ว่าไงปิ้น เชอร์วันนี้มามอไหม อ้าวเหรอ งั้น เดี๋ยวเราซื้อข้าวใส่กล่องไปเผื่อพี่ฟ้านะ แล้วเดี๋ยวเราไปนั่งกินข้าวกับเชอร์พอดีมีเรื่องอยากคุยด้วยอ่ะ โอเค งั้นรอแป๊บนึงนะ โอ้โห หนู ทำ
ำไมมาช้านะคะพาย เจ๊อย่าหาว่าหนูซีกว่าหนูจะหอบสารล่างเรียก ตื่น แท็ก สาย ซี่ แล้ว มา จริงไม่ต้องมาอ้างเลย แล้วนี่แกไปเอาของกับแจมมาได้เช็คของหรือเปล่าว่าเขาให้แป้งพับมาเยอะไหมเนี่ย เช็คแล้วค่ะ ทางสปอนเซอร์อ่ะเขาให้มาเบอร์ละตลับ หาเปิดแล้วตลับแล้วมันจะพอไหมเนี่ย ทำไมอ่ะ ก็พี่ฟ้าลั่นน่ะดิไม่รู้ไปโดนแวมไพร์ที่ไหนดูดมาแดงไปทั้งตัวเลย จะปิดหมดไปเดี๋ยวได้มาแค่ตลับเดียวเนี่ยโอ๊ย เชอร์เบต ฟันหน้ากับมันมา ใคร ดูเด็กเก่าไอ้ฟ้า เอาแบบนี้ไปก่อนนะครับน้องพิง รอยแดงเต็มเลยรอยกัดเต็มเลย พอดี เนี่ย ผ้ามันสั้นมากเลยอะ มันต้องแบบนี้แหละค่ะพี่ฟ้า พี่มากกับเป็นชาวไร่ชาวสวน เขาต้องทำงาน ถ้าสมมติแบบนุ่งโจงเลยเข่าอ่ะ เดี๋ยวมันจะทำงานลำบากค่ะ แบบเนี้ยเหมาะกับคาแรคเตอร์ดีแล้วค่ะพี่ฟ้า เดี๋ยวให้อนานุ่งให้ใหม่นะคะ จะได้ถ่ายรูปมาสวยๆเนาะ เฮ้ย อย่าแซวนะ พี่เขินอะ ไม่แซวหรอกค่ะ แค่เห็นก็เขินแทนแล้ว ใช้คอนซีลเลอร์เยอะเลยแหละ มันนุ่ง แป้ โจ ง งให้ ไม่ พี่ พอ ฟ้าหน่อย แล้ว หน่อยสิ มันต้องเอาคอนซีลเลอร์แล้วรองพื้น ไม่ต้อง ให้นาทำมาดีละ อันนั้นของสปอนเซอร์ใช่ไหม ใช่ งั้นเดี๋ยวฝากน้องพายเอาเมคอัพวางไว้หน้ากระจกเลยนะ เร็วๆสิแก ฉันยังไม่ได้แต่งตัวเลยเนี่ย พายที่จัดของเลยอ่ะมาค่ะพี่ฟ้า ยังไงซีไหนเล่าอ่ะขอดูนิดนึงนะ เอวแน่นแล้วเนาะโอเคค่ะแต่มันยังสั้นไม่พออ่ะขออีกนึงนะนี่แหละ นี่ตกลงแกจะเล่าให้ฉันฟังได้ยังไผ่ว่าเมื่อคืนน่ะ แกกับพี่ปิงลงเอยกันท่าไหนหรอได้กินกันยังอะเฮ้ย จริงดิ อีนี่ก็โกหกเลยนะไอ้ไผ่ ตก อะ ลงแกกับพี่ปิงกินกันแล้วเหรอ ห้องอ่ะ ก็ไม่ได้ขึ้นกำลังจะจูบกันอยู่แล้วอ่ะ พี่ปิงเขาผลักฉันออก เขาบอกเขายังไม่พร้อมอ่ะ แถมเขายังวิ่งหนีลงจากรถไปอีกอ่ะ ว้ายผู้ชายวิ่งหนี โอ้แทบไม่ลองฟังให้จบ มึง เนาะ ฟิลเลอร์กันหมดอย่างงานเนี้ยเอาขอโทษ ก็ไม่คิดว่าแกจะจริงจังอะ ทีแรกอ่ะก็ไม่ได้คิดจะจริงจังหรอกแต่พอได้สบตาพี่เขาใกล้ๆอ่ะ ฉันก็ชอบพี่เขาขึ้นมาจริงๆว่ะ โอ้ยตายแล้วน้องน้อย งั้นแกก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะพี่ปิงเขาอาจจะไม่ชอบที่แกลุกหนักขนาดนั้นก็ได้มั้ง เพราะงั้นแหละ ทำไมกูต้องหงุดหงิดกับเรื่องไอ้ปิงด้วยวะ เพราะเธอชอบเขาไง เอ็ม ไอ้ต้าออกไปเอาข้าวนานยังอะ ก็นานแล้วนะ เฮ้ย นี่มันจะเลยเวลากินข้าวของทีมงานแล้วนะเนี่ย ไปไหนของมันวะเนี่ย นั่นไงมาพอดีเลย ว่าแล้ว ไอ้ต้าทำไมช้าขนาดเนี้ย อย่าบอกนะว่าเมื่อวานลืมสั่งอะ ไม่ใช่ โอ้ยกูว่าแล้ว ไอ้ต้าเนี่ยต้องโดนด่า ฉันไม่ได้ลืมเว้ย ป้าร้านข้าวนู่นน่ะลืม ทำเป็นน้อยใจไปได้ โทษ เอาไปแจกทีมงานเร็ว รู้แล้วข้าวจ้าจ้า
ยูไอขอกล่องนึงสิ มีแบบไม่เผ็ดไหมไอไม่ชอบกินเผ็ด ก็ลองดูดิกินอะไรได้บ้างอะ นะ ก็ยูถืออยู่แล้วอ่ะ เปิดดูให้หน่อยสิ อ่ะหมูหวานถ้ายังกินไม่ได้อยู่ไปหากินเอาเองนะนี่สิ ตาต้องหึงอะนะ ตาต้องหึงอะนะ มีคนจะจีบพี่พิงค์เหรอนะ น่ารัก กูขึ้นเลย ไอ้นี่เองเหรอที่ตามจีบพิงค์อะ ถ้ารู้เป็นน้องชายเชิญนี่คือแบบยิ่งเลยนะ พิงค์ยิ่งชอบ ได้ครับ แต่ว่าเดี๋ยวพี่ขอทาเซรั่มบำรุงก่อนนะ ได้ค่ะ ถึงว่าล่ะ พี่ฟ้าผิวเนียนจัง ไม่มีสิว ไม่มีผดผื่นเลย หนูขอดูหน่อยได้ไหมคะ ว่าใช้อะไร ได้ครับ นี่ครับเมอร์ไวน์ของใช้ดีจริงนะ แบบนี้ต้องลองใช้บ้างแล้วแหละ พายเอารองพื้นมากบรอยที่เหลือให้พี่ฟ้าลั่นหน่อย เดี๋ยวพี่มาแป๊บนึง เอาแล้วตายแล้วส่งให้อีพาย พี่ฟาร่านี่ผิวเนี่ยดีจังเนาะทั้งสะอาดแล้วก็น่าจับไปหมดเลยอะ ขอบคุณนะครับ แล้วนี่พี่ฟ้าใช้น้ำหอมกลิ่นอะไรอะครับ หอมมากเลยอะ อ๋อ น้ำหอมเชอร์เบตน่ะ พอดีเมื่อเช้าพี่หยิบมาใช้ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ายี่ห้ออะไร นี่พายต้องถามเชอร์เบตแล้วแหละว่าซื้อที่ไหน จะได้เอามาฉีด แล้วก็ตัวหอมๆแบบพี่ฟ้ารันบ้าง แต่พี่ว่าน้องพายหาน้ำหอมที่กินเข้าตัวเองดีกว่านะครับ เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนนะ ที่ใช้น้ำหอมกลิ่นเดียวกัน แล้วทำให้คนที่ได้กลิ่นเขาชอบ อุ้ยเห็นโดนด่า อาหารเช้ามาแล้วนะทุกคน แต่ยกเว้นของพี่ฟ้านะคะ เพราะวันเนี้ยเขามีคนซื้อมาให้ส่วนตัวแหละ ตามสั่งมาส่งแล้วครับคุณเชอร์ตะเกียร์ล่ะปิ้นไม่มาด้วยเหรอ เกียร์ไปซื้อของที่จะทำโมเดลเพิ่มอ่ะ เดี๋ยวสายๆจะค่อยเจอกัน แล้วพี่ฟาร่าน่ะ เชอร์ไปเรียกพี่ฟาร่ามานั่งกินข้าวด้วยกันดิ ไม่อ่ะ เชอร์ว่าเชอร์จะเอาข้าวเข้าไปให้มันเอง ปิ้นมีเรื่องจะคุยกับเชอร์ไม่ใช่เหรอ งั้นรอนี่ก่อนนะเดี๋ยวเชอร์เข้าไปให้มันก่อน เฮ้ยบรเชี่ยชาว มึงมาทำอะไรวะไอมาช่วยทำฉากไงละครเขาขอแรงเด็กศิลปกรรมมาช่วย แล้วก็จะมาจีบพิงด้วยแหละ อย่างมึงเนี่ยนะ จะมาจีบเขาอะก็แน่นอนอยู่แล้วอะนี่อยู่ดีกับฟารันแล้วเหรอ เอาข้าวมาให้มันอะเสือกฟารันอยู่ในห้องแต่งตัวนะเฮ้ย มึงเอาเข้าไปมันหน่อยดิ ไม่อยากเสือกมึงเอาไปให้มันเดี๋ยวนี้เลย ไม่งั้นนะ กูจะหักเงินเดือนที่ส่งเสียมาเมื่อเช้าไปเสือกไปได้เสือกไปได้เฮ้ย เดี๋ยวมานะพอดีว่าพี่ชายไอ้อะซื้อข้าวมาให้ผู้ชาย อย่าบอกนะว่าจะมาเห็นฉากนี้อยู่กับปินอีก แล้วถึงอีกปวดหัวไปหมด พูดมีอะไรมากเนี่ยชาวดิ
แม่งกวนตีน แล้วปินมีเรื่องอะไรจะคุยกับเราเหรอ หรือจะให้เชอช่วยทำโมเดล โมเดลอะทำเองได้ ที่อยากเจอก็เพราะว่าอยากรู้ สรุปเชอกับพี่ฟ้าลั่นนี่เป็นแฟนกันยัง มันซื้ออะไรมาเนี่ย มีของโปรดเชอด้วยใช่ปะ เชอไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องเลย ตอบมาอยากรู้ เอาความจริงด้วยนะ เอาจริงนะปินไอ้ฟ้ามันก็ดีแหละ เชออยู่กับมันเชอก็สบายใจ แต่ส่วนที่จะเป็นแฟนกันไหมอ่ะ เชออยากขอเวลาอีกสักพักนึงอ่ะ เวลานานเท่าไหร่อ่ะ เชอมันไม่มีใครหรอกนะ ที่อยากได้ความรักที่ไม่ชัดเจนอ่ะ ความรักที่ไม่ชัดเจน นั่นน่ะสิ ขนาดปิ๊นยังไม่อยากเป็นแฟนกับเชอเลยนี่ ถึงเราจะรักเชอแบบนั้นไม่ได้ แต่เชอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับเราเลยนะ อย่ากลัวใครที่จะเข้ามาสิ ลองเปิดใจหน่อยนะ ยังไงเราก็รักเชอเหมือนเดิมนั่นแหละ ฟ้าลั่นเห็นฉากนี้ขอบคุณนะปิ๊นที่ให้กำลังใจเราตลอดเลยอ่ะ โอ้ยเชออยู่นี่เอง ก็ดึงออกจากกันเดี๋ยวเข้าใจผิดอีก ดีครับน้องปินไม่คิดว่าเจอที่นี่ สวัสดีครับพี่ฟ้าลั่น พอดีปินซื้อข้าว พอดีกูเจอปิ๊นตอนไปซื้อข้าวอ่ะ ก็เลยชวนปิ๊นมานั่งเป็นเพื่อนด้วย มีเพื่อนแล้วนี่ เข้าไปนั่งกินข้างในกันดิ ฟ้า กูว่านั่งกินตรงนี้เถอะ กูไม่อยากเข้าไปจริงๆ อีกอย่างนะ ไอ้ชาวอยู่ข้างใน แม่งชอบกวนตีน ก็ว่า ตอนเช้าเขากล่องมาให้อ่ะตะโกนสลั่นเลย ว่าแฟนฝากเขากล่องมาให้ พี่ฟ้าลั่นครับ นั่งกินข้าวตรงนี้ด้วยกันนะ ได้ครับน้องปิน เชี่ยชาววันนี้เจอกูแน่ น้องปินครับ วันหลังอ่ะ น้องปินมาดูพี่ซ้อมละครเวทีด้วยสิ เชอจะได้มีเพื่อน ได้เหรอครับพี่ฟ้า งั้นเดี๋ยวปินเนี่ยจะลากเชอมาหาพี่ฟ้าลั่นทุกวันเอง แน่ใจเหรอปิ๊นว่าเกียร์จะยอมปล่อยตัวปิ๊นมาอยู่กับเชอง่ายๆอ่ะ เกียร์เขาไม่ได้เข้าใจอะไรยากเหมือนเชอนะ เชอนะ ชอบทำตัวซับซ้อนทั้งที่ความจริงไม่เห็นจะซับซ้อนอะไรเลยอะ จะพูดให้ตีกันหรือเปล่าเนี่ย พี่ฟ้าลั่นกับเชอร์เบตอะเหมาะสมกันมากเลยเนาะแก วันเนี้ยตอนที่ฉันเห็นพี่ฟ้าลั่นอ้อนเชอร์เบตนะเฮ้ยน่ารักมากเลยอะแก ใครมันจะไปคิดว่าคนแข็งๆอย่างพี่ฟ้าลั่นอะจะหวานเป็นกับเขาด้วยอะ แกว่าคู่นี้จะรอดเหรอ เชอเองก็ใช่ว่าจะธรรมดาซะที่ไหน คนเด่นคนดัง2 คนคบกัน อีกอย่างเนี่ยนะท่าทางนิสัยก็ไม่ค่อยจะต่างกันสักเท่าไหร่ ดูไม่ค่อยจะแคร์ใครด้วยซ้ำ ตอนแรกฉันคิดแบบแกเลยเว้ย แต่วันเนี้ยตอนที่ฉันเห็นว่าพี่ฟ้าลั่นงอนเชอร์เบตอะนะโหแก ฉันอะรู้เลยว่าพี่ฟ้าลั่นอะรักเชอร์เบตจริงๆ ไม่งั้นไม่ยอมขนาดนี้หรอก ก็เห็นอยู่ว่าปกติอะพี่ฟ้าลั่นอะเคยแคร์ใครซะที่ไหน นั่นน่ะสิ ตอนที่น้องเติ้ลนะขนาดพี่ฟ้าดูจะคบนานกว่าคนอื่น ยังไม่เคยเปิดตัวขนาดนี้เลยนี่แล้วสรุปพี่ฟ้าลั่นทะเลาะอะไรกับเชอร์เบตหรอรู้ไหม อันนี้ฉันก็ไม่รู้ว่าแก แต่ว่าพี่ฟ้าลั่นก็รีบขับรถกลับมาง้อเชอร์เบตเลยนะ แล้วผลก็เป็นอย่างที่แกเห็นน่ะรอยแดงทั้งตัวเลยอะ โอ๊ยนั่นน่ะสิว่าฉันอยากเป็นเชอร์เบตเลยอะ เชอร์เบตชอบ เซลอะ
อะไรอ่ะสวัสดีจ้าสาว โอ้โห นี่ก็ขอจะโผล่มา แกต้องถ่ายเซตแรกกับพี่ฟ้าเขาด้วยนะ รู้ นี่แอนนาคิดว่าฉันว่างมากไงฮะ กว่าจะตรวจงานเสร็จเนี่ยรู้ไหมว่าวุ่นวายขนาดไหน แล้วไอเด็กศิลปกรรมอะไรนั่นอ่ะ ไม่รู้จะเอามาช่วยงานทำไม พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่อง แกอย่ามาว่าน้องชาวฉันนะไอ้ต้า ทุกอย่างให้อภัยได้ด้วยความหลอกจริงไหมพริ้ง ก็ไม่รู้สินะ แต่ว่าฉันก็ให้อภัยเพราะความหล่อตลอดเลยอะ ไว้วันไหนกูหล่อขึ้นมานะ อย่ามางอกูนี่แอนนา เริ่มทุบหน้าใหม่หมอไหนก็คิดไว้เลย แต่ตอนนี้ไปเปลี่ยนชุดก่อนค่ะ ไหนอะเร็วๆเลยเดี๋ยวดิ โอ้โห แก งั้นเดี๋ยวฉันไปดูพี่ฟ้าก่อนนะ ของตัวเองก็ไม่ใช่ทำเป็นห่วง รอดูก็แล้วกันว่าด้านเราจะมีได้ แอบรักแต่ไม่กล้าบอก มึงก็เสียเขาไปตั้งแต่แรกแล้วไอ้ต้า ไม่สุดละ เชอร์เบตพี่ฟ้า มันเพิ่งเดินไปเมื่อกี้เองนะ ไม่เห็นนะ ไปห้องน้ำมั้ง แล้วนี่เชอร์เบตไม่เข้าไปหรอ เรารอตรงนี้ดีกว่า โอเค งั้นเดี๋ยวเข้าไปก่อนนะ ถึงแล้วเหรอเกียร์รอตรงนั้นแหละเดี๋ยวเราเดินไปหา เราไปก่อนนะ ไปเถอะ ขอบคุณนะปิ้นผู้สาวแวะมาหา เชอร์เข้าไปให้กำลังใจพี่ฟ้าหน่อยก็ดีนะ ลองทำอะไรที่ไม่เคยทำบ้าง ไม่เสียหายหรอกที่จะทำเพื่อใครสักคนที่เรารักอะ ก็เพื่อนเรียนรู้จากการคบเกียร์มาก่อน ขอบคุณนะปิ้นที่ให้กำลังใจเราตลอดเลยอ่ะ อย่าเชิญมาทำกับปิ่นก็เกินไปเกินเรื่องเกินราว โอ้ยนี่ก็ขี้หึง ฟ้า พิงค์มาถามหา มึงอยู่ไหน โอ้โหพี่เอกเราร้องไห้เลยจ้ะ ดีค่ะพี่ฟ้า ขอหันข้างนิดนึงค่ะ หันข้างหันข้าง โอเค เท้าเอวหน่อยค่ะ เท้าเอวหน่อย เชอร์ลองเข้าไปให้กำลังใจพี่ฟ้าหน่อยก็ดีนะ ลองทำอะไรที่ไม่เคยทำบ้าง ไม่เสียหายหรอกที่จะทำเพื่อใครสักคนที่เรารักอะ เราทำแล้วนะปิ้น ไอ้ปิง ไอ้แท็บ ไม่คิดว่าจะเจอมึงที่เนี่ย นั่นน่ะสิ ตอนแรกกูว่าจะไปดูไอ้ฟ้าถ่ายโปสเตอร์อะแต่พอรู้ว่าน้องเชอร์ไปด้วย ก็เลยไม่อยากไปเป็นกลาง แล้วทำไมมึงไม่โทรหากูบ้างวะ กูง่วงอะเลยจะมางีบที่ห้องสมุดแล้วพอตื่นค่อยโทรหามึง แต่ดันเจอมึงซะก่อน แล้วมึงอะทำไมไม่โทรหากู
โกหักว่ะ เมื่อวานน้องน้ำหวานเพิ่งบอกเลิกกูอะ บอกเลิกทำไมน้องน้ำหวานเขาบอกเลิกมึงอะแล้วทำไมมึงไม่โทรหากู เมื่อคืนมึงไปไหนมามึงโอเคหรือเปล่าแท็บมีอะไรบอกกูได้นะเว้ย เซนปิง กูตอบมึงไม่ทันแล้ว มึงโอเคไหมแท็บ ไม่รู้ดิ แต่ตอนนี้มีมึงอยู่ด้วยอะกูก็สบายใจขึ้นนะ ทีนี้ก็กลัวว่าอยู่กับเขาเนี่ยจะยิ่งหลงรักเขาไปอีก กอดก็ไม่กล้ากอด โอ๊ย คืนนี้ไม่อยากไปไหนไหมเดี๋ยวกูพาไป ได้ไปดิ โทษทีวายปิง วันนี้กูเหนื่อยมากเลยอะขอพักสักวันแล้วกัน มึงก็ไปกับมัน2 คนก่อนนะ ไว้เดี๋ยวกูโทรหา บาย ขอโทษนะคะพี่ฟ้าเลิกเลทจนเย็นเลยอ่ะ งั้นเดี๋ยวให้แอนนาลงเมคอัพให้นะคะ ไม่เป็นไรครับน้องพิง เดี๋ยวพี่ว่าพี่ไปล้างที่บ้านดีกว่า สงสารเชอร์อะน่าจะรอนานแล้ว โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเอาเสื้อละครไปนะคะ เสื้อพี่ฟ้าจะได้ไม่เปื้อน ครับ แอนนาแกไปหยิบเสื้อพี่ฟ้าหน่อย ขอบคุณนะครับ เราเป็นไงปิ้นเชื่ออย่างที่ปิ้นแนะนำปะ เราว่าน่าจะได้ผลนะ เชอร์อะชอบทำปากแข็งไปงั้นแหละ ทั้งที่ใจจริงนะเป็นคนอ่อนไหวง่ายจะตาย เราว่าเชอร์คงต้องทำอะไรสักอย่างอะเพื่อให้พี่ฟ้าได้รู้สึกดีขึ้น เรามั่นใจว่าเชอร์อะชอบพี่ฟ้าจริง พวกศิลปินเนี่ยเป็นแบบนี้กันหมดเลยเหรอ ชอบเอาอารมณ์มาก่อนตลอด ๆเกียร์อย่าเผลอพูดให้เชอร์ได้ยินนะ เราโดนด่าว่าเก็บความลับไม่อยู่แน่ ไม่ต้องห่วง เราพูดแค่กับปิ้นนี่แหละ แค่ดีใจอะที่ได้รู้ว่า SB นักแต่งเพลงระดับโลกเนี่ยคือเชอร์เบตปิ้นก็รู้ว่าเราชอบเพลงของ SB มาก เชอร์นี่ก็เก่งเนาะแต่งเพลงให้ศิลปินระดับโลกได้ น่าจะลองเพลงของตัวเองบ้าง ก็เพราะห่วงความเป็นส่วนตัวนี่เองถึงได้เสียอะไรดีๆในชีวิตไปเยอะอะ เราปิ้นอะห่วงตัว ห่วงความเป็นส่วนตัวของเธอปะ ก็ไม่ถึงขนาดนั้น แต่มันไม่ใช่ตอนนี้ซะหน่อย รู้นะคิดอะไรอะเป็นกำลังใจตอบแทนที่ดูแลเรามาอย่างดี สอนเชอร์ไว้ตัวเองก็ต้องทำบ้างทำอะไรที่ไม่เคย พอจะหวา ทำบ้าน ง ก็หวาน ให้ จน เขา เรา รู้สึก ตั้งตัว ว่า ไม่ทันเลยนะ เราก็ไม่คิดเหมือนกันนะว่าจะกล้าทำแบบเนี้ยทั้งที่ไม่เคยทำมาก่อน ทำไมที่ไม่เคยทำบ้างทำอะไรที่เขาคาดไม่ถึงบ้าง มันก็เป็นเซอร์ไพรส์นะในความสัมพันธ์ของคนเรานะ เราก็ไม่เคยทำมาก่อนเหมือนกัน แต่เราไม่ยอมเสียเปรียบหรอกนะ ที่โดนหอมแก้มอยู่ฝ่ายเดียวอะ6 โมงแล้ว เดี๋ยวเราลงไปซื้อข้าวก่อนดีกว่าปินก็ยังไม่ได้กินอะไรเลยนี่ใช่ไหม ฟ้า วันนี้กูเจอผู้ชายคนหนึ่งเขามองกูแปลกๆว่ะ เด็กเก่ามึงเหรอ น้องพายอะทีมงานละครเวที กูไม่รู้จักอะไรกับเขาหรอก แล้วมึงรู้ได้ไงว่ากูหมายถึงใคร ก็มีคนเดียวอะที่พยายามเข้ามายุ่งกับกูตอนเนี้ย ก็คิดว่าเด็กเก่ามึงซะอีก กูไม่คิดจะสนิทกับคนที่เลิกคบแล้วหรอกนะ อีกอย่าง กูไม่ได้คบกับน้องเขาด้วย เ
มันเป็นอะไรของมึงอีกวะฟ้า น้ำเสียงงอนน้ำเสียงง ตั้ง อ แต่ น ขึ้นมาบนรถละไม่พูดอะไรพอพูดทีก็ทำเหมือนว่ากูไปทำอะไรผิดมา ถ้าจะมีคนผิดอะนะ ก็กูเองอะที่ผิด ผิดที่คิดมากยี่เง่า เชี่ยอะไรของมันอีกวะ เดี๋ยวฟ้า มีอะไรคุยกันดีๆดิ อย่าเดินหนีแบบนี้ได้ปะ กูทำอะไรผิด ก็กูบอกแล้วไงว่ากูผิดเองไม่ใช่มึง กูผิดเอง ที่คิดว่ามึงกับปิ่นมีอะไรกัน แล้วกูก็ผิดอีก ที่มึงเอ็นพวกมึงจูบกัน ผิดที่รู้ทั้งรู้ว่าพวกมึงคบกัน กูแม่งแค่คุณหน่อมึงใช่ปะ ไม่รู้ ดู เรื่อง ถูก เลย มาก ก็ เกินไปแล้วเหรอฟ้า ไม่รู้เรื่องก็พูดไปอีกแล้ว ก็เพราะกูดูมึงถูกนี่ไง กูมึงเสียใจอยู่แบบเนี้ย มึงคิดว่ากูเป็นคนแบบนั้นอะจะมายุ่งกับกูทำไมวะ มึงกลับบ้านมึงไปเลยนะ ต่อไปมึงจะไม่ต้องเสียใจแบบนี้อีกอะ มึงไม่เคยคิดว่าเราเป็นแฟนกันเลยใช่ปะมึงถึงไม่เคยแคร์ความรู้สึกกูแบบเนี้ย มึงจูบกูคนเดียวไม่ได้เหรอวะเชอ เขาไม่ได้จูบเขาหอมหัวลูก โอ้ยปวดหัว กูแค่ชั่วคราว มึงจะอะไรกูนักหนาวะ ก็เพราะกูรักมึงไงเชอ มึงออกไปเลยนะแล้วจะกลับเข้ามาในชีวิตกูอีก นับจากนี้มึงกับกู เราไม่ได้เป็นอะไรกันแม้แต่คำว่าเพื่อน เมื่อคืนกูเห็นนะ ที่มึงจูบกับน้องไผ่อะไม่ใช่เว้ย คือกู มึงแน่ใจจริงเหรอว่าเป็นกู กูไม่ชอบเลยวะที่กูแม่งทำใจเรื่องเชอกับปินไม่ได้อะ มึงรักน้องเชยจริงปะถ้ามึงแค่เสียดายที่จะเสียน้องเขาไปอะมึงไม่ต้องทำอะไร แล้วทำไมเชอมึงเอากูก่อนบ้างอะ การอยากเอาชนะกับการให้ความสำคัญอะมันต่างกันนะมึง แล้วกูผิดเหรอวะที่กูอยากเป็นคนสำคัญของมันบ้างอะ ใช่ ถ้าไม่สำคัญแล้วความรักมันจะไปมีความหมายอะไรวะ กูเคยโอกาสมึงแล้วฟ้า แต่มึงเลือกจะไม่รักษามันเอง มึงก็เป็นได้แค่คู่นอนของกูเท่านั้นแหละ เชอเดี๋ยวนะ ปวดหัวไหมปวดหัว ปวดหัว เอาอย่างนี้ดีกว่าครับ ประเด็นมันไม่มีอะไรเลยครับ EP นี้คือจริงๆประเด็นมันอยู่ที่การไม่เข้าใจธรรมชาติของกันและกันมากกว่า คือจะมาโทษว่าเชอไม่ยอมบอกรักสักทีหรือไม่ยอมกำหนดสเตตัสสักทีก็ส่วนหนึ่งนะครับผมที่เชอไม่ยอมเหมือนกับบอกว่าพูดในสเตตัสชัดเจนว่าเรากับฟ้าเป็นแฟนกันนะ หรือฟ้าเป็นแฟนกับเรานะ หรือเราบอกรักฟ้านะด้วยความที่ไม่ชัดเจนของเชอมันทำให้ตัวฟ้าเขาก็มีความกังวลเนาะมันทำให้เห็นว่าแต่ละคนน่ะมันต่างคนต่างไม่เข้าใจธรรมชาติของกันและกันธรรมชาติหมายความว่าอะไรหมายความว่าจริงๆฟ้าเขาเป็นคนขี้หึงนะฮะพอฟ้าเขารักตัวเชอขึ้นมาเขารู้สึกดีกับตัวเชอแล้วเขาก็อยากจะมีเชอไว้คนเดียวเนาะเขาอยากจะเป็นเจ้าของเชอคนเดียวแต่แค่เชอไม่เข้าใจว่าสิ่งที่ฟ้าเป็นน่ะฟ้าเป็นแบบนี้ฟ้าเป็นคนแบบนี้นิสัยแบบนี้ถ้าเขาเข้าใจตรงนี้เขาก็จะรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำกับปรินซ์อะในมุมของเขาอาจจะคิดว่าถูกนะแต่สิ่งที่เขาคิดว่าทำแล้วถูกหรือคิดว่าทำแล้วมันไม่มีอะไรอะในมุมของคนอื่นอาจจะไม่ได้มองแบบนั้นหรือในมุมของคนที่เรารักอะอาจจะไม่ได้มองแบบนั้น อันนี้จะเปรียบเทียบตัวอย่างอย่างเช่นคล้ายๆกันว่าพ่อแม่เราละกันนะครับผมพ่อแม่เราเนี่ยแม่เนี่ยเป็นสมมติแม่เป็นแม่ค้านะครับผมคุยกับคนนู้นคนนี้ไปทั่วนะฮะวันหนึ่งมีผู้ชายมาคุยแบบว่าเดี๋ยวนี่อายุเยอะแล้วนะนี่เหตุการณ์ที่เกิดตอนอายุ60กว่านะมีผู้ชายคนนึงแบบอายุแบบ50กว่าหน่อยมาคุยกันแบบว่าซื้อของนู่นนี่นั่นหน่อยทำระดับฉ่อเลาะคุณแม่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณแม่ไม่คิดอะไรเลยคุณแม่ก็คือขายของตามภาษาแม่ค้านะคุณพ่อหึงแล้วเป็นเรื่องทะเลาะกันใหญ่โตมากนะครับทะเลาะกันแบบหลายวันเลยนะครับงอนกันเลยอะแต่แม่ไม่ง้อเพราะแม่รู้สึกว่า
อยู่กันมาหลาย10 ปีแล้ว30-40 ปีแล้วทำไมถึงไม่เข้าใจธรรมชาติว่าฉันก็คือฉันก็ต้องแบบขายของเนาะคุยกับลูกค้าเจาะแจ๊ะแล้วฉันก็ไม่ได้คิดอะไรกับลูกค้าทำไมถึงไม่ไว้ใจกันแต่ด้วยความเป็นพ่อไงพ่อเป็นผู้ชายที่ขี้หึงมากนะครับพ่อรักแม่มากพ่อรู้สึกว่าแม่ทำอะไรนิดหน่อยหรือมีผู้ชายคนนึงมาทำไมแม่ไม่โปรเทคตัวเองทำไมแม่ไม่ปกป้องตัวเองทำไมแม่ไม่คอยคิดบ้างว่าพ่อจะหึงไหมต่างคนต่างเรียกร้องในความต้องการที่ให้อีกคนเนี่ยมาเข้าใจเราบ้างแต่ลืมมองส่วนอื่นไปว่าจริงๆอ่ะมันเข้าใจกันมาตลอดนั่นแหละแต่แค่บางครั้งอ่ะเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้บางทีอ่ะเขาก็คิดว่ามันผ่านเวลามาแล้วไงบางทีเขาก็คิดว่ามันไม่ใช่เรื่องหนักหนาสาหัสของอีกคนนึงแล้วไงเขาก็เลยมองว่ามันเป็นเรื่องเบาหรือเรื่องที่มันไม่น่าสนใจเช่นกันแล้วว่าฟ้ากับเชอร์เบตอ่ะคล้ายๆกันเลยนะครับผมสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือฟ้าเขามองว่าสิ่งที่ฉันเนี่ยสำคัญเนาะแล้วประเด็นก่อนนั้นเนี่ยฟ้าก็หึงปริ้นมาแล้วรอบหนึ่งแล้วก็เคลียร์กันมาแล้วรอบหนึ่งงั้นสิ่งที่เชอร์เบตทำอ่ะเชอร์เบตก็คิดว่าฟ้าคงเข้าใจแล้วแหละว่าเขากับปริ้นไม่ได้เป็นอะไรกันแต่มันเกิดกับปริ้นคนเดิมไงถ้าเป็นเชอร์เบตกับคนอื่นอ่ะอันนี้เราเข้าใจเลยเราจะเข้าใจตัวของฟารัสอย่างเต็มที่เลยและเข้าข้างด้วยแต่มันไม่ใช่รอบนี้มันเกิดกับปรินซ์คนเดิมนะครับผมแต่สิ่งที่ฟ้าคิดเนี่ยมันยังกลับมาเป็นเรื่องเดิมๆมันเป็นเรื่องเดิมๆที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วทะเลาะกันไปแล้วสำหรับเราสึกว่าเราก็มองว่าเชอร์มันก็คงจะมองว่าทำไมเธอถึงยังไม่เข้าใจธรรมชาติของความสัมพันธ์ของฉันกับปรินซ์อีกแล้วเธอต้องรู้แล้วสิว่าฉันกับปรินซ์ไม่ได้เป็นอะไรกันและที่ฉันต้องเป็นกับปรินซ์แบบนี้เพราะอะไรถ้าฉันเป็นกับปรินซ์ฉันต้องเป็นมากกว่านี้หรือเปล่าทำไมฉันยังอยู่กับเธอล่ะทำไมฉันมีเซ็กส์กับเธอฉันอยู่กับเธอทุกคืนนะทำไมเธอถึงมองฉันแบบนั้นตรงนี้เราเลยมองว่าจริงๆแล้วอ่ะฟ้าต่างหากหรือเปล่าที่เป็นคนที่ต้องควรเข้าใจธรรมชาติของเชอร์เบตได้แล้วว่าเชอร์เบตเป็นแบบนี้และเชอร์เบตยังไม่พร้อมแล้วเหมือนกันเรากำลังหลงรักคนคนหนึ่งที่ยังไม่พร้อมบอกใครว่ารักอ่ะแต่ตัวเองมานั่งนอยเองว่าพอเขาไม่บอกว่าฉันเป็นแฟนฉันก็นอยว่าเขาไม่รักฉันเป็นแฟนหรือเปล่าในเมื่อเราตัดสินใจจะรักคนคนหนึ่งแล้วนะเราต้องเข้าใจธรรมชาติของอีกคนคนหนึ่งแล้วจริงๆแล้วฝ่ายที่ต้องเข้าใจมากกว่าคือฟารันด้วยซ้ำเพราะอะไรไหมเพราะว่าฟารันต้องเข้าใจนะว่าเชอร์เบตอยู่ในสเตตัสที่เขาเป็นเหมือนอาร์ติสที่ทุกคนพูดกันเนาะอีกอย่างหนึ่งคือเขาเป็นคนที่เก็บตัวเองเขาไม่กล้าเปิดเผยความรู้สึกของตัวเองเขาไม่อยากบอกตัวเองเขาไม่กล้ายอมรับความจริงฟารันเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วทะเลาะมาแล้ว 2-3 ครั้งฟารันต้องพยายามจะเข้าใจเชอร์เบตในมุมนี้ได้แล้วงั้นต้องให้เวลาเขาหน่อยนะฮะสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือความไว้ใจคือสิ่งสำคัญงั้นเราว่าเชอร์เบตกำลังต้องการคนที่ไว้ใจเขาเยอะๆไว้ใจเขามากๆกำลังมองหาคนที่ไว้ใจเขาเยอะๆเชอร์เบตก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันคือบางครั้งมันก็เจอคนที่ไม่แมทช์เนาะมันเจอคนที่ไม่เป็นแบบนั้นสักทีเพราะบางคนน่ะเข้ามาปุ๊บแล้วก็เบื่อเชอร์เบตแล้วเพราะว่าเชอร์เบตก็เรียกร้องเยอะเหมือนกันที่ต้องการให้ใครสักคนมาเข้าใจเขาเยอะๆอะไรเงี้ยแต่เผอิญว่าเขาเชื่อมั่นแล้วไงว่าฟารันจะเป็นคนนั้นที่เข้าใจเขาเยอะๆได้เป็นคนนั้นที่จะยอมเพื่อเขาได้เป็นคนนั้นที่จะรอเขาได้แต่ไม่ใช่แบบนั้นกลายเป็นฟารันก็เริ่มไม่รออีกแล้วฟารันก็เริ่มหงุดหงิดอีกแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าเชอร์เบตก็กลับมานอนกับตัวเองว่าหรือแล้วตกลงฉันควรเปิดใจให้คนนี้ไหมฉันเหมือนจะเปิดใจมาแล้ว 50% นะ 70% แล้วนะแต่มันเหมือนกับเฮ้ยมันเหมือนกับอยู่ดีเขาก็ไม่ไว้ใจฉันอีกแล้วว่ะแล้วตกลงคืออะไรแล้วว่าเชอร์เบตมันก็อยากจะกลับไปแล้วตอนนี้มันยิ่งหนักเลยไงยิ่งไปดูถูกเชอร์เบตด้วยประโยชน์ที่เหมือนกับแบบฉันเข้าใจนะว่าแกเป็นแฟนกับปรินซ์ทำไมแกถึงไม่บอกฉันมองเห็นว่าแกเป็นแฟนกันมันเหมือนกับแบบยูเข้าใจตอนไหนก่อนยูยังไม่เห็นอะไรเลยยูยังไม่เข้าใจอะไรเลยแต่ยูพูดแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือแบบเชอร์เบตก็ต้องยิ่งโกรธอ่ะมันเหมือนกับแบบถ้าคุณไม่เข้าใจแค่เรื่องเรากับปรินซ์จะอธิบายได้แต่ถ้าคุณดูถูกเราอ่ะมันก็ไปไกลกว่านั้นเนาะและเชอร์เบตก็เป็นคนอารมณ์ร้อนอยู่แล้วด้วยแล้วฟารันก็ได้เป็นคนปากเปราะพูดออกไปซะก่อนก็เลยเป็นอย่างเงี้ยเรื่องทะเลาะกันนะฮะจริงๆเรื่องนี้ไม่ได้มีอะไรเลยแต่เรื่องนี้จะใหญ่มากๆเลยแล้วยิ่งว่าจะใหญ่แล้วมันไม่จำเป็นต้องวัยรุ่นด้วยนะฮะแล้ววัยไหนก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับผมการทะเลาะกันแบบนี้โดยที่ไม่เข้าใจกันโดยที่แบบไม่เข้าใจธรรมชาติของกันและกันแล้วไม่เย็นก่อนที่จะคิดก่อนแล้วค่อยพูดบางทีมันต้องตรึกตรองบางทีมันต้องใช้เวลาสติอยู่กับตัวเองนิดนึงก่อนที่จะคิดหรือจะพูดอะไรออกไปบางทีอะไรที่มันพูดเร็วคำที่มันออกไปแล้วมันเป็นนายเรานะครับผมเราควบคุมไม่ได้พอมันพูดไปปุ๊บเนี่ยเราแพ้มันทันทีแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันก็อย่างเงี้ยแหละความเข้าใจผิดมันเกิดขึ้นไปแล้วเพราะคนที่รับสารหรือคนที่ฟังเขาไม่รู้หรอกว่าหัวเราคิดอะไรอยู่แต่เขาจะเข้าใจว่าสิ่งที่เราพูดคือสิ่งที่เราคิดอยู่ตอนนี้ก็คือหนักครับผมต้องรอดูแล EP หน้าคือมันเหมือนกับมันเสียความรู้สึกไปแล้วครั้งหนึ่งมันทะเลาะกันไปแล้วครั้งหนึ่งไล่ออกจากบ้านไปแล้วครั้งหนึ่งได้โอกาสกลับมาแล้วครั้งหนึ่งมันให้โอกาสมาแล้วไงแต่ให้โอกาสในแบบที่คุณก็บอกเขาไปแล้วว่าโอเคยังไม่ต้องรีบบอกคนอื่นว่าเป็นแฟนกันยังไม่ต้องบอกไม่ต้องยอมรับเป็นแฟนกันได้แค่ให้โอกาสฉันอยู่ใกล้ๆเธอก็พอคุณขอโอกาสเขาไปแล้วครั้งหนึ่งแต่คุณยังทำลายโอกาสตัวเองคิดว่าเดี๋ยว EP หน้าคงมีคนมาเตือนฟารันเยอะเหมือนกันแหละไม่ว่าจะเป็นพิงค์หรือว่าจะเป็นตัวแท็บนะฮะแต่
แต่ก็ต้องชมนะจริงๆอ่ะตัวเชอร์เบตก็พยายามอยู่นะครับผมคนที่เข้าใจธรรมชาติของเชอร์เบตที่สุดอ่ะคือปรินซ์นะฮะด้วยความเป็นเพื่อนสนิทกันไงเหมือนที่เราว่าเรื่องเนี้ยพยายามจะให้เห็นว่าเห็นไหมพอเป็นเพื่อนสนิทกันน่ะก็เข้าใจธรรมชาติของกันและกันเชอร์เบตไม่เข้าใจธรรมชาติของปิงกับแท็บก็ไปถามฟารันว่าทำไมถึงแบบไม่ไปช่วยพี่ปิงพี่แท็บเขาน่าจะทะเลาะกันแน่เลยคืนนี้อะไรเงี้ยแต่ฟารันก็บอกว่าปล่อยไปฉันเข้าใจฉันรู้แล้วมันไม่ใช่เรื่องของเรามันเป็นเรื่องของเขาสองคนเขาต้องเคลียร์กันเองเราเป็นแค่เพื่อนเราต้องดูอยู่ห่างๆแต่เพื่อนคนนี้ดันรู้อยู่แล้วว่าปิงแอบชอบแท็บอะรู้มาตลอดด้วยซ้ำคือรู้มานานแล้วคือเขาเข้าใจว่ามันมีเขาเข้าใจเพื่อนเขาอะเช่นกันปรินซ์ก็เข้าใจในตัวเชอร์เบตเหมือนกันว่าเชอร์เบตแบบเนี้ยคือรักฟารันแล้วแหละแต่แค่ยังไม่ยอมเปิดใจรับความรู้สึกตัวเองยังไม่ยอมรับในความรู้สึกของตัวเองต้องให้เวลาเขาหน่อยแต่เขาก็ช่วยกระตุ้นเชอร์เบตนะโดยการที่บอกว่าเอ้ยเชอร์เบตเธอลองไปทำอะไรที่ไม่อยากทำดูสิเธอลองทำที่ไม่เคยทำดูทำอะไรที่เขาไม่เคยคิดว่าเธอจะทำดูลองอะไรใหม่ๆดูแล้วเขาจะได้ว้าวเขาจะรู้สึกว่าทำให้ความสัมพันธ์มันแนบแน่นขึ้นด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงนั้นน่ะมันก็ทำเพราะว่าตัวปรินก็สังเกตเห็นแล้วว่าฟารันคนเริ่มแบบยังมีความนอยๆตัวเชอร์เบตอยู่เขาก็เลยเชียร์ว่าเชอร์เบตอยู่ไปทำอะไรสิที่เธอไม่อยากทำหรือเธอไม่เคยทำลองกล้าทำดูหน่อยมันอาจจะทำให้ได้ดีขึ้นก็ได้ซึ่งเชอร์เบตก็ทำในการที่ไปที่ในห้องละครเวทีเนาะแล้วก็มีการส่งจุ๊บอะไรให้มันก็เป็นอะไรที่แบบไม่กล้าทำตอนแรกคิดว่าจะดีแล้วเนาะคิดว่าแบบฟารันเห็นว่าเชอร์เบตรักเราอะไม่ใช่ฟารันก็ยังเอาความนอยในตอนกลางวันมาอยู่นะแต่ขณะที่คนที่สอนเชอร์เบตเนี่ยคือปรินซ์ก็เอาตัวเองไปเอาสิ่งที่ตัวเองสอนไปทำกับตัวเกียร์เหมือนกันว่าตัวเองก็ไม่เคยทำเหมือนกันนะที่จะหอมแก้มใครอยู่ดีคือแบบสักนิดนึงเรารู้ว่าเขาอยากจะมีอะไรกับเราแต่มันยังไม่ถึงเวลาเนาะเราก็สิ่งที่เราให้ได้ก็คือสิ่งที่เราแบบไม่เคยทำมาก่อนคือหอมแก้มเขาอะไรเงี้ยก็เป็นอะไรที่น่ารักทีเนาะเหมือนเขาสอนเพื่อนมาแล้วก็สิ่งนั้นน่ะมาทำกับตัวเองด้วยอะไรเงี้ยก็ทำให้เห็นว่ามันก็มีบริบทระหว่างความเป็นเพื่อนที่คอยไกด์กันคอยแนะนำกันเช่นกันคนที่แนะนำก็เอาสิ่งนั้นมาใช้ด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยส่วนเรื่องของปิงกับแท็บนี่คือแบบคล้ายๆกันนะครับคือ2คนนี้คือคนที่แอบชอบกันแต่เก็บกันเก่งมากคือไม่รู้ว่าแต่ละคนยังไงคนนอกต้องรู้คล้ายๆกันคือน้ำหวานเป็นคนรู้ว่าเฮ้ยความสัมพันธ์ของพี่แท็บกับความรู้สึกที่มันมีต่อปิงมันประหลาดมันไม่ใช่คนทั่วไปมันเป็นความรักแน่ๆเรารู้เพราะว่าเรารู้ว่าเขาให้ความสัมพันธ์ก่อนคนแรกเวลาอยู่กับเราเช่นกันเหมือนกับตอนที่ฟารันสังเกตปิงเลยก็รู้ว่าปิงให้ความสัมพันธ์กับแท็บก่อนคนแรกเพราะตอนนี้แค่2คนมันเหมือนกับแบบคนนึงเข้าใจความรู้สึกตัวเองแล้วว่ารักแต่ยังไม่กล้าบอกออกไปกลัวเสียเพื่อนอีกคนหนึ่งเพิ่งรู้ใจตัวเองเพิ่งพยายามจะหาว่าตัวเองรู้สึกอะไรเพิ่งจะค้นเข้าไปในใจตัวเองว่าตัวเองชอบปิงจริงๆหรอสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้มันคือความชอบหรือเปล่าต่างคนต่างต้องใช้เวลานะครับในการตามหาตัวเองเคสนี้เนี่ยปิงมันคงลุกก่อนไม่ได้แหละเพราะปิงมันต้องห้ามตัวเองเพื่อไม่ให้เขารู้ว่าเราเป็นแบบคิดอะไรกับเขาเนาะคนที่จะลุกก่อนก็ต้องเป็นแท็บแหละเราเลยเห็นตัวอย่างพีหน้าว่าเขาเลยจูบปากก่อนนะฮะเพื่อจะบอกว่าเฮ้ยฉันชอบแกอะไรอย่างเงี้ยฉันรู้สึกดีกับแกแล้วก็ประมาณนี้แหละครับต้องรอดู EP หน้าจริงๆแล้วเรื่องมันก็วนอยู่ตรงนี้แหละแล้วรู้สึกว่าทั้งหมดทั้งมวลปัญหามันคือมันจะนำไปสู่ตอนปลายทางอีก2 EP สุดท้ายว่าทำไมเชอร์เบตถึงจะต้องยอมรับฟารันแล้วเมื่อไหร่เชอร์เบตถึงจะยอมรับความรู้สึกตัวเองทันทีแล้วฟารันจะคลายปมตรงนั้นของเชอร์เบตได้หรือเปล่าซึ่งตอนนี้ยังทำไม่ได้ฟารันจะทำสำเร็จไหมอันนี้คือเรื่องหนึ่งที่แบบต้องรอดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปแต่อาทิตย์หน้านี่คือร้องไห้แน่นอนเศร้าแน่นอนเพราะว่าตัวฟารันคือแบบฉันว่าไม่เหลืออะไรฉันว่าคือตัวเองขาดเชอร์เบตไม่ได้แต่ตัวเองคือแบบดันเป็นผู้อย่างกับเชอร์เบตแล้วตัวเองโดนไล่ออกมาตัวเองจะตายเอาเดี๋ยวต้องรอดู EP หน้าตัวเชอร์เบตอาจจะไม่ตายหรอกแต่เชอร์เบตคงจะแบบเสียใจแต่เพิ่งรู้นะเชอร์เบตคือแบบโหนักแต่งเพลงระดับโลกเวอร์วังมากชอบโอเคก็ที่เหลือก็ไม่มีอะไรเนาะที่เหลือก็น้องไผ่กับน้องพายก็ไม่มีอะไรสองคนนะครับผมไผ่ก็ปิ๋วไปนะฮะชอบพี่ปิงขึ้นมาแล้วก็หลงรักก็น่าสงสารพายอยู่นะฮะส่วนพายนี่ก็น่าสงสารเท่าไหร่พายนี่คือแบบอารมณ์เหมือนกับว่าฉันไม่เชื่อหรอกว่าความรักของทั้งคู่มันจะไปรอดฉันก็แค่อยากจะแย่งเข้ามาฉันเชื่อว่าพี่ฟารันก็คงจะแบบว่าไม่ได้ชอบใครจริงใครสักคนนึงแต่จริงๆจังๆหรอกมันอาจจะต้องแบบดึงขึ้นมาได้ไปแค่แฟนกันนี่ไม่ใช่แบบเป็นแต่งงานกันที่ไหนก็ไม่ใช่ฉันแย่งมาได้นี่คือความคิดของพายนะต้องรอดูแล้วกันว่าเรื่องมันจะไปออกทางไหนนะครับระหว่าง2คนนี้เนาะว่าฟารันกับเชอร์เบตจะเคลียร์กันยังไงก็ต้องรอดูอีกอาทิตย์หน้าโอเคครับวันนี้ประมาณนี้เลยขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับติดตามที่4ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย